เฮ้ยลมใส่ลมก็ลมใส่เข่าบ้านี่มันจะได้ห่างมันจะได้ในคือมันเฉียวจะกันนะสิข้างมันแตกออกมาตั้งปีนี่อืมเขากำลังงามลมใส่พอดีคนทำกระตีนเบิ่งไปเห็นหญ้าแล้วเริ่มงามแล้วทุกคนเฮ้ยตัดต้นไม้ก่อนบาดนี่